ศาสตราจารย์แพทย์หญิงพนัสยาเทียนธาดากุลนะคะอยู่ภาควิชาพยาธิวิทยาคลินิกค่ะก็งานวิจัยที่ส่งประกวดนะคะก็ชื่อเทคนิคการถอดถุงมือนะคะแบบดัดแปลงเพื่อที่จะลดการปนเปื้อนของมือนะคะในงานที่เราเจาะเลือดประจำค่ะก็น้องที่อยู่ในทีมนะคะที่เป็นคนหลักเนี่ยเขาเคยส่งประกวด R2R และได้รางวัลเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้นะคะแล้วเขาก็เลยแนะนำนะคะให้ส่งประกวดค่ะแล้วก็คิดว่ามันก็เป็นการเผยแพร่งานวิจัยของเราให้กับคนอื่นได้รับทราบค่ะก่อนหน้านี้เราต้องการที่จะขอการรับรองนะคะจาก College of American Pathologists นะคะซึ่งในนั้นเขาก็จะมีข้อกำหนดในข้อหนึ่งที่เขากำหนดไว้คือว่าหลังจากเราถอดถุงมือนะคะเราจะต้องมีการทำความสะอาดมือทุกครั้งนะคะอาจจะเป็นการล้างมือหรือว่าใช้แอลกอฮอล์เจลนะแต่ว่าพอเรามาดูในสถานการณ์ของเราจริงๆเนี่ยคือน้องๆที่เจาะเลือดของเราเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยเจาะเลือดผู้ป่วยวันละเกือบ100 คนนะคะถ้าทุกครั้งที่เขาเจาะเลือดนะคะแล้วเขาก็ถอดถุงมือแล้วก็ต้องทำความสะอาดมือทุกครั้งเนี่ยนะคะคือเกรงว่ามือเขาเนี่ยมันจะพังไปซะก่อนนะคะซึ่งตอนที่เราเริ่มจะขอเนี่ยนะคะหลังจากนั้นก็มีโควิดเข้ามานะคะแล้วพอในช่วงโควิดเนี่ยเขาก็มีงานวิจัยเยอะเลยว่าเกี่ยวกับแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วมือก็มีการอักเสบแพ้นะคะแต่ว่าในข้อกำหนดนะคะเขากำหนดเป็นแบบนี้เราก็จะทำยังไงดีล่ะก็พยายามหาไกด์ไลน์อื่นๆเขาก็แนะนำเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็น CDC WHO แล้วก็ตอนนั้นเราก็พยายามจะหาว่ามีองค์กรไหนเราก็ปรึกษากับทางหน่วยติดเชื้อ Infection Control ของโรงพยาบาลนะคะเขาก็บอกว่างั้นให้ไปขอราชวิทยาลัยออกข้อกำหนดมาสิว่ามันอาจจะไม่จำเป็นซึ่งทางราชวิทยาลัยพยาธิแพทย์เขาก็ไม่กล้าออกนะคะแล้วก็มีมาตรฐานอันนึงคือ ISO 15190ซึ่งเกี่ยวกับ Lab Safety เนี่ยเขาก็กำหนดเหมือนกันนะคะซึ่งเราก็ไปถามทางกรมวิชาการแพทย์ที่เขาดูแลกัน accreditation ตรงนี้นะคะก็บอกว่ามันทำได้ยังไงในประเทศไทยหรือในโรงพยาบาลที่เขาต้องเจาะเลือดมันเป็น100อย่างเงี้ยในคนคนเดียวซึ่งเขาก็ไม่มีคำตอบให้นะคะทีมันก็เลยใกล้จะถึงวันที่เขาจะมารับรองเราแล้วอะค่ะมาตรวจสอบเราแล้วเนี่ยเราคิดจะทำยังไงดีนะคะเราก็เลยไปค้นคว้าดูว่าสาเหตุที่เขาให้เราล้างมือทุกครั้งเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราถอดถุงมือเนี่ยค่ะมันอาจจะมีเซลล์คอนทามิเนชันอาจจะถอดไม่ดีแล้วมาปนเปื้อนที่มือเรานะคะแต่พอเรามาดูมันน่าจะมีทางออกอย่างอื่นไหมนะคะก็มีน้องในทีมเนี่ยเขาก็คิดคือเขาก็ดัดแปลงวิธีจากของ CDC นะคะว่าถอดแบบนี้มันมีความลำบากว่าจะทำยังไงให้มันถอดแบบได้เกลี้ยงนะคะแล้วจริงในงานวิจัยอื่นๆนะคะที่เราไปดูว่าเขาดูเทคนิคการที่มันคอนทามิเนตมันไม่ใช่สภาวะที่เจาะเลือดผู้ป่วยนะซึ่งเจาะเลือดผู้ป่วยเนี่ยเราสัมผัสผู้ป่วยไม่นานเซอร์เฟซที่เราจับเนี่ยค่ะมันไม่ได้เยอะมากนะคะมันก็เลยเป็นที่มาว่าการวิจัยอื่นๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ของเรานะคะเราก็เลยทำงานวิจัยอันนี้ขึ้นมาเพื่อจะดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยในงานที่เราเจาะเลือดประจำวันเนี่ยมันจะมีคอนทามิเนตขนาดไหนและถ้าเรามีวิธีถอดถุงมือที่มันดีขึ้นนะคะโอกาสที่จะปนเปื้อนเนี่ยมันก็จะน้อยลงไหมคือไม่ต้องล้างมือนะคะหรือว่าทำการทุกครั้งที่ถอดถุงมือได้หรือเปล่าผลจากที่เราทำนี่นะคะเราก็เปรียบเทียบวิธีที่ CDC เขาแนะนำในการถอดถุงมือกับวิธีที่เรียกว่าดัดแปลงนะคะแล้วก็เราก็มาเทียบกันนะคะก็พบว่าของวิธีของเราเลยก็คือไม่มีคอนทามิเนตเลยนะคะในวิธี CDC ก็แค่1 คนซึ่งไม่มีนัยสำคัญทางสถิติซึ่งเราก็เลยสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยในงานที่เจาะเลือดประจำวันเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะถอดถุงมือโดยวิธีที่เป็นมาตรฐานนะหรือวิธีที่เราดัดแปลงขึ้นมาเนี่ยนะคะมันช่วยป้องกันไม่ให้เกิดมีการเซลล์คอนทามิเนชันนะคะมันก็น่าจะทำให้อาจจะไม่ต้องจำเป็นในการที่จะต้องมาล้างมือทุกครั้งอาจจะใช้ในยามที่จำเป็นจริงๆอย่างเช่นว่าถุงมือขาดนะคะหรือมีเลือดปนหรือว่าเราเสร็จงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือระหว่างพักรอคนไข้ถัดไปนานๆอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้แอลกอฮอล์เจลได้นะคะก็คือมันก็จะไม่มากเกินไปลดโอกาสที่ผู้ปฏิบัติงานนะคะจะมีผลข้างเคียงนะคะจากการที่ล้างมือมากเกินไปค่ะก็หลังจากผลงานวิจัยออกมานี่นะคะเราก็นำไปใช้ในงานประจำวันของเราแล้วก็สอนนักคลินิกการแพทย์นะคะของเราที่ในการเจาะเลือดนะคะให้เขาถอดถุงมืออย่างถูกต้องนะคะอาจจะใช้วิธี CDC หรือวิธีดัดแปลงของเราก็แล้วแต่ว่าเขาถนัดอันไหนนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยพอตอนที่ทาง College of American Pathologists มารับรองเราเนี่ยเราก็บอกเขาไปว่าข้อนี้นะเราไม่ได้สามารถจะทำตามที่เขากำหนดได้เนาะแต่เรามีงานวิจัยแบบนี้นะคะซึ่งเขาก็ประทับใจมากเลยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนสนับสนุนให้เราเนี่ยจะต้องตีพิมพ์เผยแพร่นะคะ
แล้วก็ผลงานวิจัยหลังจากได้ตีพิมพ์เผยแพร่เนี่ยก็ไปให้ทางกรมวิชาการแพทย์นะคะที่เขาการรับรอง ISO 15189 ซึ่ง ISO 15190 นะคะที่ข้อกำหนดของเขาเนี่ยก็จะต้องทำความสะอาดมือทุกครั้งหลังจากถอดถุงมือเนี่ยค่ะซึ่งมันทำได้ยากในที่เขาต้องถอดถุงมือบ่อยๆนะคะซึ่งก็ได้ไปเป็นแค่ว่าข้ออนุโลมนะคะจากงานวิจัยของเราถ้าถอดถุงมือได้ดีก็อาจจะอนุโลมได้นะคะคิดว่าปัจจัยสำคัญนี่นะคะคือศิริราช culture นะคะอันแรกเลยคือ journey to excellence ใช่ไหมคะคือเราต้องการขอการรับรองจากCAP หรือ College of Dermatologists นะแต่เนื่องจากเราทำไม่ได้เรามี integrity มีคนพูดตลกนะบอกว่าเวลาเข้ามาแล้วก็ถอดถุงมือแล้วก็ทำความสะอาดมือให้เขาเห็นสิใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ integrity นะคะเราบอกไม่ได้หรอกเราต้องซื่อสัตย์นะคะไม่ใช่ว่าเขามาตรวจแล้วทำให้เห็นแค่นั้นนะคะพอจากที่เราคง integrity นี้แหละค่ะมันทำให้เรามี innovation เราก็เลยมีการเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะพอ innovation ปุ๊บแล้วทีมน้องๆนะคะที่เข้ามาช่วยกันทำเนี่ยค่ะคือเขามี altruism มากเลยเขาพยายามทำให้งานวิจัยเนี่ยมันเสร็จก่อนที่ CAP จะมาตรวจซึ่งเรียกว่าเป็นงานวิจัยแรกที่เร็วที่สุดในชีวิตของตัวเองเลยนะคะขอบคุณผู้ร่วมวิจัยด้วยนะคะ participant ว่าจะเป็นคุณพยาบาลนะคะนักเรียนการแพทย์ของเราที่เจาะเลือดนะคะคุณหมอที่มาร่วมเนี่ยนะคะก็คือช่วยเรานะคะแล้วน้องๆที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีความรับผิดชอบ responsibility คือเขาทำนอกเวลาราชการเลยนะคะสิ่งที่สำคัญคือตอนเราทำในทีมเนี่ยค่ะมันมีเรียกว่า seniority ความเป็นพี่เป็นน้องอะค่ะคือเราทำด้วยกันด้วยเหมือนกับเรารักกันอะคือช่วยกันทำอะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะเวลาที่เราจะทำงานวิจัยนะคะสิ่งแรกเลยที่เราต้องตอบตัวเองว่าทำไมนะคะเราทำไปเพื่ออะไรนะคะทำแล้วเพื่อประโยชน์อะไรนะคงไม่ทำเพื่อประโยชน์เพื่อจะได้รางวัลเลยเนาะคือประโยชน์ของงานวิจัยที่จะได้ตอบโจทย์อะไรกับเรานะคะแล้วก็คือพอเราเห็นคุณค่าของมันนะคะเราก็จะมีแรงที่จะทำนะคะแล้วก็ถามว่าเรื่องของรางวัลหรืออะไรเงี้ยพี่ว่ามันเป็นผลพลอยได้นะคะเป็นผลพลอยได้ทีหลังนะคะ